สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเรื่องของเงินทองนะครับแต่ก็จะพูดถึงนาฬิกาที่เป็นส่วนสำคัญที่เราจะมาทำความรู้จักก็เป็นนาฬิกา Rolex Oyster Day Date นะครับก็จะเป็นตัวเรือนทองคำเท่านั้นนะครับเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเห็นกันชัดๆแบบนี้มันจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ซื้อจากท็อปก็จะเป็นนาฬิกาที่มีสายทองคำแต่ตอนนี้ผมก็จะมีการปรับปรุงเนี่ยไปเยอะมากเลยเริ่มตั้งแต่การได้นาฬิกาเรือนนี้มาก่อนก็จะขอพูดถึงอดีตของมันก่อนนะครับนาฬิกา Rolex Oyster Day Date เนี่ยมันก็จะประมาณปี 1956เนี่ยเป็นการเริ่มต้นก็จะมีความคลาสสิกรูปแบบของการดีไซน์บนหน้าปัดแล้วก็การปรับเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนามาในแต่ละยุคRolex Oyster เนี่ยมันก็จะมีรูปทรงแบบนี้นะครับเราจะคุ้นเคยสำหรับนาฬิการุ่นเนี้ยที่อยู่บนข้อมือของผู้ใหญ่แต่จะบอกว่านาฬิกา Rolex เนี่ยมันก็มีอายุเป็น100 ปีใช่ไหมมันจะไม่เคยปรับเปลี่ยนรูปแบบเนอะแต่ว่ามันอาจจะพัฒนารูปแบบไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นนาฬิกา Rolex Oyster นะฮะมันก็จะมีลำดับที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันก็คือ Rolex Oyster Perpetual ก็คือนาฬิกาที่ไม่มีวันที่นะฮะจะอยู่กับนาฬิกาไซส์เล็กๆหน่อยก็จะเป็นพวกนาฬิกาไซส์ผู้หญิงนะแล้วก็ Rolex Oyster Date และ Date Just บนข้อมือของผมเนี่ยคือ Date Just Date และ Date Just ก็ขนาดไม่เท่ากันนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเราสนใจนาฬิกา Oyster Day Date มากกว่าก็คือเรือนนี้มีขนาด36มิลนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มไซส์ขึ้นมาเป็น40มิลนะก็จะเป็นนาฬิกาที่เป็นโอเวอร์ไซส์เพื่อให้เหมาะกับยุคสมัยนั่นเองนาฬิกา Rolex Oyster Day Date เนี่ยมันก็จะถูกพัฒนามาจากจุดเริ่มต้น 1956 นาฬิกาเรือนนี้ผมเดาว่าน่าจะประมาณ 197 กว่าก็จะมีคุณสมบัติดังนี้ฮะนาฬิกาเรือนนี้มีกระจกเป็นพลาสติกเราก็ใช้วิธีการพิสูจน์เนี่ยเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเหมือนพลาสติกนี่แหละมีรอยได้ง่ายนะครับแต่ผมได้อธิบายไปไว้ในวิดีโอบางตอนว่าถ้ามันมีรอยขนแมวนะเราสามารถลบรอยได้ด้วยตัวเองทีนี้ถ้าเป็นกระจกซับไฟร์ก็จะเป็นแบบข้อมือของผมเนี่ยเวลาเคาะก็จะมีเสียงที่มันมีความแกร่งมากกว่ามันคือซับไฟร์นั่นเองนะครับทีนี้นาฬิกาเรือนเนี่ยฮะเราก็จะมาสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนถามหานาฬิกา Rolex Oyster Day Date เนี่ยก็ต้องเป็น1จังหวะด้วยนะครับนาฬิการุ่นนี้เป็น1จังหวะมันจะมาคู่กับหน้าปัดเดี๋ยวลองให้ close up นะหน้าปัดเขาเรียกว่าหน้าปัดพายแพนนะคือเป็นจานคว่ำลงอ่ะก็คือขอบของเขานะฮะมันจะมีเทเปอร์โค้งลงไปก็คือสโลปลงไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นที่ต้องการของลูกค้าแบบสุดๆเลยอ่ะของคนที่เป็นนักเก็บสะสมใครๆก็ถามหา Rolex ที่เป็นหน้าพายแพนอันนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักมันแล้วเนอะว่า Rolex Oyster Day Date หน้าปัดพายแพนมันก็มาคู่กับการทำงานแบบ1จังหวะนั่นเองการทำงานแบบ1จังหวะนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะเดี๋ยวอยากจะให้ดูว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ Friday ที่15สมมุติว่าผมจะต้องตั้งวันเป็นวันอาทิตย์นะที่19สมมติอย่างนี้นะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะคลายเกลียวมันออกมาก่อนแล้วก็ดึงเราจะดึงได้แค่1จังหวะเนื่องจากรหัสตัวนี้เป็น1803เครื่องเขาเรียกว่าจังหวะเดียวน่าจะเป็นพายแพนแบบนี้นะจุดสังเกตของเขาผมดึงขึ้นมา1จังหวะแล้วผมก็จะต้องหมุนหาวันอาทิตย์ที่ผมต้องการให้ได้ก่อนโดยการหมุน24ชั่วโมงเพื่อเปลี่ยน1วันเราจะต้องหาวันให้ได้ก่อนนะครับโอเคตอนนี้ผมได้วันอาทิตย์แล้วผมต้องการไปวันที่19เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องย้อนกลับหลังจากผมได้วันแล้วนะผมย้อนกลับวันเนี่ยมันก็จะย้อนกลับด้วยไม่ต้องไม่สนใจนะครับแต่ผมจะย้อนกลับไปประมาณ20 ทุ่มเสร็จแล้วก็กลับมาหาเที่ยงคืนใหม่เห็นไหมครับมันจะเป็น18วันอาทิตย์เมื่อมันดีดเสร็จแล้วผมก็จะย้อนกลับไปหา20 ทุ่มใหม่อันนี้คือวันที่19วันอาทิตย์แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย1 โมงผมจะต้องหมุน1 รอบ
อันนี้คือเที่ยงวันและก็ไปที่บ่าย1 โมงตรงแบบนี้จึงจะเก็บมัดระยมแล้วก็ล็อกเข้าที่ของเขาเนี่ยคือวิธีการตั้ง Rolex Oyster Date 1 จังหวะง่ายไหมครับท่านผู้ชมทีนี้จะบอกว่านาฬิกาสัก1 เรือนเนี่ยเวลาเราได้เป็นมรดกมาปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่านาฬิกาปีสัก196กว่า197กว่าหรือ1980เนี่ยมันจะเริ่มเป็นนาฬิกามรดกที่ตกสู่ลูกเนี่ยก็จะได้มาคู่กับนาฬิการุ่นนี้ที่เป็นสายสีทองแต่การที่เราจะดูแลนาฬิกาสักเรือนหนึ่งอ่ะหมายความว่าเราต้องเอามันไปเก็บไว้ในเซฟหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ของที่เป็นเจวเวลรี่อ่ะพวกนั้นเก็บได้แต่นาฬิกาที่เป็นกลไกนะครับดีที่สุดคือเราได้ใช้มันอย่างคุ้มค่านี่แหละคือนาฬิกาเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมากเลยที่คนจะเอานาฬิกามาเปลี่ยนเป็นสายหนังนั่นเองก็จะเป็นการกลับมาสู่ยุคสมัยอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองชำแหละนาฬิกาเรือนนี้ดูนะครับแล้วก็จะบอกว่าผมอาจจะทำนาฬิกาเรือนเนี้ยโดยการเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะให้ดูก่อนว่านาฬิกาเรือนเนี้ยเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นขอบสแตนดาร์ดของเขาเนาะมันก็จะหน้าตาแบบนี้ขอบตัวนี้นะฮะมันจะมาคู่กับนาฬิกาบนหน้าปัดที่ไม่มีเพชรแต่เวลาเราเห็น Rolex Oyster Date ที่มันมีเพชรด้วยบางทีมันมีมาทั้งขอบและฝังขาแล้วก็ฝังที่สายด้วยมันแล้วแต่ออปชันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของนาฬิกา Date เนี่ยมันจะต้องเป็นทองคำก่อนนะครับไม่มีเป็นสแตนเลสนะถ้าเราเห็นเป็นสีขาวก็แสดงว่ามันเป็นไวท์โกลด์หรือเป็นแพลตินัมนั่นเองนะครับทีนี้นาฬิกาเรือนเนี้ยผมก็เปลี่ยนจากอันนี้ไงมาเป็นอันนี้วิธีการทำขอบเพชรนะฮะในอดีตเนี่ยมันก็จะฝังแบบเนี้ยแบบบนข้อมือของผมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฝังเตยเนาะเป็นฝังหนามเตยเวลาเราใช้ไปใช่ไหมสมมุติว่าผมใส่เสื้อเนี่ยตอนนี้ผมใส่เสื้อแบบเนี้ยเวลามันไปเกี่ยวกับเสื้อเนี่ยบางทีมันดึงเสื้อออกมาเป็นเส้นเลยเพราะฉะนั้นปัจจุบันคนก็ไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่แต่มันก็สวยที่สุดเลยนะสำหรับผมนะปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวิธีการฝังหลายแบบนะครับอย่างอันนี้นะฮะเป็นการฝังแบบจิกไข่ปลาก็คือเจาะเป็นหลุมแล้วก็เอาเพชรลงไปวางแล้วก็ตีให้เตยมันเข้ามาล็อกนั่นเองนะครับอันนี้แบบที่2แบบที่3เนี่ยจะคล้ายกับอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนนะอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าฝังแบบรางก็คือเป็นรางรถไฟซ้ายขวานะครับแล้วก็มีเพชรวิ่งอยู่ในรางมันก็มีคุณสมบัติที่มีความทนมากกว่าแล้วก็ให้ลักษณะของเพชรเนี่ยที่ชนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการฝังเพชรก็มีหลายแบบแต่ว่าอันนี้เป็นเพชรกลมไงส่วนอันเนี้ยมันเป็นเพชรบาเก็ตก็คือเป็นเพชรแท่งเป็นเหลี่ยมนะฮะเนี่ยจะไม่เหมือนกันอันเนี้ยผมเลือกที่จะใช้เพชรบาเก็ตปัจจุบันเนี่ยฮะความเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันทันสมัยมากกว่าความเป็นกลมนะเพราะฉะนั้นคนที่ฝังอัญมณีลงบนนาฬิกาบางทีเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะการให้แสงที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ทำให้นาฬิกาในอดีตเมื่อสัก50 ปีที่แล้วเนี่ยมันกลับมาร่วมสมัยใหม่นะครับไม่ได้ดูทันสมัยเนอะแต่มันร่วมสมัยได้อันเนี้ยเป็นอย่างแรกละที่ผมทำสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะแต่ก่อนหน้าเนี่ยผมก็เอานาฬิกาเรือนนี้มาล้างเครื่องเนื่องจากว่ารางมันขาดนะแล้วก็ส่งไปให้ช่างเนี่ยเขาโอเวอร์ฮอลเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชุดกระปุกรางโดยมากที่ผมเซอร์วิสให้ลูกค้านะการที่เราเจอรางขาดเนี่ยเจอบ่อยนะครับไม่ได้หมายความว่านาฬิกามันจะเสียนะแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยมันก็จะเสื่อมไปนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็นำมันกลับมาสู่สภาพเดิมได้ก็ต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรที่มันชำรุดไปนั่นเองนะครับทีนี้เราลองมาดูเลยว่านาฬิกาเรือนนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลองถอดมันดูนะผมถอดมาเนี่ยจะมีอันเนี้ยแยกออกมา1 ชุดแล้วก็ตัวเรือนมีสปริงแล้วก็มีหูเข็มขัดทองอันนี้ 18K นะให้ดูชิ้นส่วนมันก่อนจะมาเป็นนาฬิกาสักเรือนหนึ่งทีนี้เรามาลองเรียนรู้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งสำหรับนาฬิกาในยุคหนึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่ารหัส1803อันนี้นะครับ
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรหัสอะไรเอ่ย3,890,000 กว่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่านาฬิกาเรือนนี้มันตกปีอะไรผมก็จะเสิร์ชด้วยวิธีการใช้เว็บไซต์ชื่อ Bob Watch นะครับ3,980,000เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับอันนี้คือไล่ปีลงไปนะครับแล้วก็อันนี้คือลำดับ serial number 3,900,000ก็คือ1975ถึง1976ก็คือระหว่างนั่นเองทีนี้เราก็รู้แล้วว่านาฬิกาเรือนนี้มันปี1975ไม่เกิน1976โอ้โหใกล้ปีเกิดผมเลยโอเคอันดับแรกเราเรียนรู้นาฬิการุ่นนี้แล้วก็จะบอกว่านาฬิกาถ้า1จังหวะน่าจะต้องเป็นพายแพนเข้าใจแล้วเนอะแล้วก็กระจกเป็นพลาสติกแล้วเราก็มาไล่ซีรีส์นัมเบอร์นะครับรหัสโมเดลของเขาก็คือ1803หมายความว่ามันมี4หลัก4หลักเนี่ยมันคือจังหวะเดียวนะครับถ้าเป็น2จังหวะก็จะเป็น180อาจจะเป็น38เราก็จะสามารถตั้งวันและวันที่ได้อีกแบบหนึ่งคือมันดึงได้2สเต็ปปัจจุบันเนี่ยนาฬิกามันเป็น3สเต็ปนะครับก็จะเป็น18238อะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นรายละเอียดที่เราไม่ต้องไปจำมันก็ได้แต่ทีนี้เวลาเราอยากจะปรับเปลี่ยนนาฬิกาเรือนนี้ให้ไม่เป็นนาฬิกาของคุณพ่อทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนสายหนังในอดีตนะย้อนกลับไปตั้งแต่ปี1956เนี่ยไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรนะครับในยุคนั้นในยุคสมัยนั้นสตอรี่ของมันคือว่านาฬิกา Rolex Oyster Day-Date เนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงนะฮะของทุกๆอาชีพถ้าคุณทำอาชีพไหนก็ตามนะครับถ้าคุณอยู่จุดสูงสุดของอาชีพนั้นๆนะฮะคุณอาจจะเป็นระดับเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยทุกคนน่ะจะเชื่อมโยงด้วยการใช้ Rolex Oyster Day-Date เพราะฉะนั้นสายของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่าสาย President ไปด้วยนะฮะRolex ก็จะมีสายอยู่หลายๆแบบโอเคไหมทีนี้เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้รับมรดกจากคุณพ่อนะผมก็จะไม่ใส่สายทองแน่นอนเพราะว่าบุคลิกอย่างเงี้ยเราใส่สายทองมันจะดูแบบไม่เข้าเราไม่ชอบมันดูเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สายหนังขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลองใส่สายหนังเข้าไปดูนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจะบอกว่าเราจะเห็นช่องระหว่างสายหนังกับตัวเรือนเนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมทำในท้องตลาดเนี่ยฮะมันจะเป็นเอ็นลิงสมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ยความโค้งอันเนี้ยฮะมันใช้ไม่ได้ความโค้งอันเนี้ยมันใช้กับรุ่นเดย์เดทไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะเวลาใส่เข้าไปจะเป็นอย่างนี้มันจะมีเว้าที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเหลี่ยมอันเนี้ยมันจะเข้ากับนาฬิกาบนข้อมือของผมมากกว่าเดี๋ยวจะลองแกะให้ดูด้วยนะแล้วก็ลองสวมเข้าไปดูอันนี้เป็น Oyster Datejust ใช่ไหมฮะอันเนี้ยคือที่ขายในท้องตลาดที่มันมีขายอยู่นะเราจะสามารถสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับมันจะเป็นเหลี่ยมอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็นลิงรุ่นนี้ฮะมันจะใส่ได้กับนาฬิการุ่น Oyster Datejust เห็นไหมเดี๋ยวลองโคสอัพดูมันก็จะเข้ากันเป๊ะเลยสมมติว่านาฬิกาเรือนนี้เรือนทองนะมันจะเข้าเอ็นลิงกับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็นลิงอันเนี้ยใช้กับนาฬิการุ่นนี้ไม่ได้นะครับเข้าใจกันแล้วเนาะอันเนี้ยมันไม่สามารถใช้กันได้เพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นในท้องตลาดบางคนเขาเอามาตะไบแต่ว่าเราอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนาฬิกาของเรามันมีค่ามากกว่านั้นผมก็จะทำเอ็นลิงที่เป็นทองคำขึ้นมาสำหรับรุ่น Day-Date เท่านั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเป็น 18K เพื่อให้สมฐานะกับตัวที่เป็นทอง 18K ด้วยนะครับนี่เห็นไหมว่ามันสนิทเป๊ะทีนี้เราเข้าใจกันแล้วนะว่าการที่เราทำอุปกรณ์เนี่ยเพื่อมาซัพพอร์ตนาฬิกาที่มันมีคุณภาพมันเป็นของลักชัวรี่เนี่ยเราจำเป็นต้องสร้างมันขึ้นมาให้มันใช้กับของมันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์มากเลยถ้าเราจะทำเป็นลิงก์อันนี้ขึ้นมาให้ได้ซึ่งผมสร้างมันมาแล้วเวลาเราใส่สายมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้แหละคือสิ่งที่เราทำมันสำหรับนาฬิกาที่มันมีข้อจำกัดนะครับหลังจากที่ผมได้ทำเป็นลิงก์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านที่มีนาฬิการุ่น Day-Date อันนี้ฮะแล้วก็อยากใส่สายหนัง
นะครับคุณก็ทำอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านาฬิกาแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยเราก็เลือกใช้มันได้แบบมากมายเลย เดี๋ยวท้ายเนี้ยก็จะอินเสิร์ตนาฬิกาให้ดูนะครับว่านาฬิกาถ้าเราได้มาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเนี่ยการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันเข้ากับบุคลิกของเราได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะแต่ขอให้มีคนทำอิสเซอรี่หรือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาซัพพอร์ตนาฬิกาของเราเนี่ยแล้วก็ทำให้มันกลับเข้ามาสู่บนข้อมือของเราเนี่ยโดยความเป็นเจ้าของจริงๆนะครับไม่ใช่ใส่แล้วเหมือนดูเป็นแบบนาฬิกาที่ได้รับมรดกมามันก็ต่างยุคต่างสมัยนะครับแล้วพบกันในตอนหน้าสำหรับการเซอร์วิสในรูปแบบต่างๆที่ผมจะนำเสนอและลองดูนะครับว่าผมจะพูดถึงอะไรบ้างแล้วพบกัน